สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง I Dream พื้นที่ที่จะช่วยให้คุณค้นพบความสุขและความสงบที่แท้จริงจากภายใน วันนี้เราจะมาไขความลับที่ถือเป็นก้าวแรกและเป็นหัวใจสำคัญที่สุดของปฏิบัติธรรม นั่นคือการแยกกายแยกใจออกจากกัน ในแต่ละวันเราใช้ชีวิตราวกับว่าทุกอย่างคือเราคิดว่าฉันโกรธฉันมีความสุขร่างกายนี้คือฉันเมื่อมีเรื่องกระทบใจเราก็เป็นทุกข์อย่างง่ายดายเพราะเราหลงเชื่อภาพลวงตาที่ว่ากายร่างกายและใจความรู้สึกนึกคิดเป็นสิ่งเดียวกันเป็นก้อนเดียวกันพระพุทธเจ้าสอนว่าชีวิตของเรานี้มีองค์ประกอบหลักอยู่เพียงสองส่วนที่ทำงานร่วมกันนั่นคือ 1. ร่างกายรูปคือส่วนที่จับต้องได้ที่มีการเปลี่ยนแปลงมีการแตกสลายไปตามความร้อนความเย็นและความเสื่อมเช่นผิวหนังกล้ามเนื้อการหายใจความปวดเมื่อย 2. จิตใจนามคือส่วนที่เป็นความรู้สึกนึกคิดทั้งหมดที่รับรู้เรื่องราวต่างๆเช่นความสุขความทุกข์เวทนาความจำได้สัญญาและความคิดปรุงแต่งสังขารเมื่อเราไม่สามารถแยกสองสิ่งนี้ออกจากกันได้เราจึงมองทุกอย่างว่าคือตัวฉันซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของความทุกข์ทั้งหมดแต่เมื่อเราเริ่มเห็นความจริงว่ากายร่างกายเป็นเพียงสิ่งที่ถูกรู้และใจเป็นเพียงสิ่งที่รู้เราจะเริ่มมีความรู้แจ้งที่เรียกว่าความรู้แจ้งในการแยกกายแยกใจนามรูปปริเฉทญาณนี่คือกุญแจดอกแรกที่ปลดล็อกคุณให้พ้นจากความยึดมั่นถือมั่นเรื่องตัวตนอัตตาที่ไม่เป็นจริงวันนี้เราจะมาฝึกวิธีง่ายๆที่จะทำให้จิตใจของคุณตื่นตัวและตั้งมั่นเพื่อแยกแยะสองสิ่งนี้ออกจากกันในชีวิตประจำวันและในช่วงกลางรายการผมจะนำทุกท่านเข้าสู่แบบฝึกหัดสมาธิเพื่อแยกกายแยกใจที่คุณสามารถนำไปใช้ได้ทันทีครับเรามาทำความเข้าใจองค์ประกอบและภาพลวงตา The Illusion of Oneness เริ่มต้นด้วยกายรูปคือสิ่งที่ถูกดูให้มองร่างกายของเราเป็นเหมือนบ้านหรือเครื่องมือที่จิตใจใช้ในการดำรงอยู่ร่างกายรูปมีหน้าที่ถูกรู้คือเป็นวัตถุให้เราสังเกตการทุกครั้งที่ร่างกายมีการเคลื่อนไหวไม่ว่าจะเป็นการยืนการเดินการหายใจเข้าออกความเจ็บปวดหรือความเมื่อยล้าสิ่งเหล่านี้คือสภาวะของรูปธรรมที่กำลังทำงานไปตามธรรมชาติลองสังเกตดูนะครับว่าร่างกายไม่สามารถสั่งให้ตัวเองไม่แก่ไม่เจ็บหรือไม่ตายได้มันทำงานไปตามปัจจัยของมันเองมันเป็นเพียงของถูกดูเท่านั้นต่อมาก็คือใจนามคือผู้รู้ส่วนที่สองคือใจนามซึ่งเป็นส่วนที่ซับซ้อนกว่าแต่มีความสำคัญกว่าจิตใจนามมีหน้าที่รู้คือเป็นผู้สังเกตเป็นผู้รับรู้อารมณ์ที่เข้ามากระทบใจประกอบด้วยความรู้สึกเวทนาไม่ว่าจะเป็นสุขทุกข์หรือเฉยๆความคิดปรุงแต่งสังขารคือการคิดดีคิดร้ายและความจำสัญญาเมื่อเราได้ยินเสียงรูปกระทบหูสิ่งที่เกิดขึ้นคือใจจะรับรู้เสียงนั้นนามและเกิดความรู้สึกตามมาความผิดพลาดที่เรามักเจอคือการที่เราเข้าไปรวมความรู้สึกเหล่านี้ว่าฉันเช่นฉันหงุดหงิดแทนที่จะเห็นว่าความหงุดหงิดเป็นเพียงอาการของใจที่เกิดขึ้นและดับไปในชีวิตประจำวันเรามักติดอยู่กับภาพลวงตาที่ทางพุทธเรียกว่าความรู้สึกเป็นปึกแผ่นขณะสัญญาเราเห็นร่างกายกับจิตใจเป็นก้อนเดียวกันจึงทำให้เราทุกข์เมื่อร่างกายปวดหัวรูปเราก็รู้สึกทุกข์ใจไปด้วยนามเมื่อจิตใจคิดฟุ้งซ่านนามร่างกายก็เครียดตามการแยกกายแยกใจคือการฝึกให้จิตของเราตื่นตัวและตั้งมั่นจนสามารถแยกตัวเองออกมาเป็นผู้ดูหรือผู้สังเกตการณ์ที่เป็นกลางผู้ดูนี้จะเห็นว่าร่างกายก็ทำหน้าที่ไปอย่างหนึ่งความคิดก็เกิดขึ้นดับไปอย่างหนึ่งแต่เราไม่ใช่ทั้งสองอย่างนั้นครับ
เรามาเตรียมจิตให้พร้อมสู่การเป็นผู้ดู The Knower กันนะครับก่อนที่เราจะไปสู่แบบฝึกหัดสมาธิผมอยากให้คุณเตรียมจิตให้พร้อมเสียก่อนการแยกกายแยกใจจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยหากจิตยังไม่ตื่นยังไม่ตั้งมั่นเปรียบเทียบง่ายๆร่างกายรูปเหมือนจอโทรทัศน์ที่ฉายภาพความคิดหรือความรู้สึกนามเหมือนรายการที่กำลังออกอากาศส่วนคุณคือผู้ชมที่นั่งอยู่บนโซฟาอย่างสบายและเป็นกลางไม่ต้องเข้าไปกระโดดร่วมรายการที่ฉายอยู่บนจอหลักการปฏิบัติที่สำคัญที่สุดมี 3 ข้อ 1. ต้องมีสติ mindfulness สติคือความระลึกรู้การจำได้การรู้ตัวอยู่เสมอไม่ใช่การเพ่งจ้องหรือบังคับแต่เป็นการรู้สึกตัวว่าตอนนี้กายกำลังทำอะไรใจกำลังคิดอะไร 2. ให้จิตตั้งมั่นสมถะฝึกให้จิตมีความสงบไม่วอกแวกเมื่อจิตมีความสงบและตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ตื่นมันจะแยกตัวออกจากอารมณ์ที่เข้ามากระทบได้เอง 3. รู้สบายๆไม่เคร่งเครียดการปฏิบัติไม่ใช่การต่อสู้การแยกกายแยกใจต้องทำด้วยความรู้สึกตัวแบบสบายๆผ่อนคลายเพราะถ้าคุณเครียดหรือเพ่งบังคับคุณก็จะยังอยู่ในโลกของความคิดนามไม่ใช่โลกของการเห็นความจริงเมื่อคุณเตรียมจิตให้พร้อมแล้วเราจะเข้าสู่ช่วงสำคัญที่สุดของวันนี้คือแบบฝึกหัดนำนั่งสมาธิเพื่อการแยกกายแยกใจโปรดหาที่นั่งที่สบายและปิดตาลงเบาๆตามเสียงของผมนะครับขอให้คุณนั่งในท่าที่สบายที่สุดผ่อนคลายไหล่หน้าอกและกล้ามเนื้อใบหน้าทั้งหมดปล่อยวางทุกเรื่องราวในชีวิตประจำวันไว้ชั่วคราวหายใจเข้าลึกๆผ่อนคลายหายใจออกยาวๆปล่อยความกังวลออกไปจะใช้วิธีของเบนทอฟ4784ก็ได้นะครับให้คุณรู้สึกถึงร่างกายที่คุณกำลังนั่งอยู่ร่างกายที่นิ่งสงบและมั่นคงเราจะเริ่มการรับรู้ร่างกายอย่างง่ายๆนำความสนใจทั้งหมดไปที่หน้าท้องของคุณไม่ต้องหายใจแรงไม่ต้องบังคับให้หายใจเข้าออกตามธรรมชาติเมื่อท้องของคุณพองขึ้นให้รู้สึกถึงความตึงที่เกิดขึ้นเมื่อท้องของคุณยุบลงให้รู้สึกถึงความผ่อนคลายที่เกิดขึ้นรับรู้ถึงการเข้าและออกของลมหายใจรู้ว่าร่างกายกำลังถูกหายใจเข้าออกอยู่ร่างกายกำลังเคลื่อนไหวและจิตใจกำลังรู้การเคลื่อนไหวคุณคือผู้ดูที่กำลังเฝ้าดูท้องที่พองและยุบไม่ต้องพูดคำว่าพองหนอยุบหนอในใจแค่รู้สึกถึงการเคลื่อนไหวอย่างชัดเจนสังเกตว่าร่างกายเป็นเพียงสิ่งที่ถูกดูไม่ว่ามันจะปวดจะเมื่อยจะร้อนมันก็เป็นเพียงร่างกายที่ขยับเป็นสิ่งที่ไม่ใช่คุณที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าเมื่อคุณรับรู้ว่าร่างกายนี้กำลังถูกดูอยู่ในระยะเวลาที่มั่นใจว่าชัวร์แล้วทีนี้ให้เปลี่ยนความสนใจไปที่ความรู้สึกนึกคิดที่เกิดขึ้นในใจตอนนี้ใจของคุณกำลังคิดเรื่องอะไรอยู่แค่รับรู้ว่าความคิดนั้นกำลังเกิดขึ้นถ้าใจกำลังฟุ้งซ่านให้รู้ว่ากำลังฟุ้งซ่านถ้าใจกำลังมีความสุขให้รู้ว่ากำลังมีสุขถ้าใจกำลังมีความทุกข์ให้รู้ว่ากำลังมีทุกข์ให้เห็นว่าความรู้สึกเหล่านี้เป็นเพียงสิ่งแปลกปลอมที่ไหลเข้ามาในจิตใจของคุณมันเกิดมันตั้งอยู่และมันก็ดับไปคุณคือผู้รู้ที่เข้าไปเห็นความคิดและความรู้สึกเหล่านั้นเกิดขึ้นแต่คุณไม่ได้เป็นความคิดเหล่านั้นให้เห็นความจริงที่ชัดเจนขึ้นว่าร่างกายกำลังหายใจเข้าออกอยู่อย่างหนึ่งจิตใจกำลังคิดและรู้สึกอยู่อย่างหนึ่งทั้งสองอย่างนี้ทำงานแยกกันสิ่งที่เจ็บปวดคือร่างกาย
สิ่งที่รับรู้ความเจ็บปวดคือใจสิ่งที่คิดคือใจสิ่งที่เฝ้าดูการคิดคือผู้รู้ที่เป็นอิสระไม่มีตัวฉันที่โกรธมีแต่สภาวะของความโกรธที่เกิดขึ้นและดับไปในใจเมื่อคุณเห็นความจริงนี้คุณจะเริ่มถอยออกมาจากความทุกข์ที่เกิดขึ้นฝึกให้จิตของคุณเป็นผู้รู้ผู้ตื่นอยู่ตลอดเวลาให้เวลาคุณรับรู้สภาวะนี้20 วินาทีนะครับค่อยๆลืมตาขึ้นอย่างช้าๆกลับสู่ห้องที่คุณอยู่ขอให้คุณรักษาความรู้สึกของผู้ดูนี้ไว้ตลอดทั้งวันนะครับการนำไปใช้และประโยชน์ในชีวิตประจำวัน เมื่อคุณสามารถแยกกายแยกใจได้แล้ว ประโยชน์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ได้อยู่แค่ในห้องสมาธิ แต่อยู่ในชีวิตประจำวันของคุณทั้งหมด นี่คืออานิสงส์สำคัญของการเห็นความจริง คุณจะความสงบจากภายใน เมื่อคุณแยกร่างกาย รูป ออกจากจิตใจ นาม คุณจะเห็นว่าความทุกข์ต่างๆ ไม่ได้มีเจ้าของ เมื่อรุดติดโกรธใครสักคน ความโกรธจะถูกเห็นเป็นเพียงอาการของใจ นามที่กำลังเกิดขึ้น เมื่อคุณไม่ยึดว่าฉันโกรธ ความโกรธนั้นก็จะดับไปอย่างรวดเร็วเหมือนควัน สิ่งนี้ทำให้คุณมีความยืดหยุ่นทางอารมณ์ เมื่อมีปัญหามากระทบ คุณจะไม่ระเบิดอารมณ์ทันที แต่มีช่องว่างให้คุณหยุดคิด และตอบสนองอย่างมีเหตุผลมากขึ้น คุณจะสุขภาพจิตที่ดีขึ้นและสมองแจ่มใส การฝึกแยกกายแยกใจคือการฝึกจิตให้มีสมาธิและความจำที่ดีขึ้น สมองของคุณจะเหมือนคอมพิวเตอร์ที่ได้รับการจัดระเบียบ คุณจะสามารถโฟกัสกับงานได้นานขึ้น ความคิดสร้างสรรค์ก็จะพรั่งพรูออกมา การลดความเครียดที่เกิดจากการไม่ยึดติดกับความคิดจะช่วยให้คุณนอนหลับได้ดีขึ้น หลับง่ายขึ้น และหลับลึกขึ้น เพราะจิตใจสงบ คุณจะเริ่มมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น เพราะคุณรู้ว่าคุณไม่ได้ถูกควบคุมโดยความวิตกกังวลหรือเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในหัวของคุณเอง คุณจะก้าวสู่ปัญญาที่แท้จริง การแยกกายแยกใจนี้เป็นฐานรากที่มั่นคง มันช่วยทำลายความเห็นผิดที่ว่ามีตัวตนที่ถาวรอยู่จริง เมื่อคุณเห็นว่าทั้งกายและใจล้วนเกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไปอยู่ตลอดเวลา คุณจะเริ่มเห็นว่าทุกอย่างเป็นของไม่เที่ยงอนิจจังและเป็นทุกข์ไม่สามารถควบคุมได้ ความรู้เห็นตามความเป็นจริงนี้เองที่เรียกว่าปัญญา ซึ่งเป็นหนทางเดียวที่จะนำไปสู่การพ้นจากกองทุกข์ทั้งปวงได้ในที่สุด วันนี้เราได้เรียนรู้ถึงกุญแจสำคัญสู่การปฏิบัติธรรม นั่นคือการแยกกาย รูป ออกจากใจ นาม ขอให้คุณนำเอาแบบฝึกหัดการเป็นผู้ดูผู้รู้ไปใช้ในทุกขณะของชีวิตนะครับ ไม่ว่าคุณจะกำลังกินข้าว เดินทางหรือทำงาน ก็ให้มีสติรู้เท่าทันร่างกายที่กำลังทำจิตใจที่กำลังรู้สึกทำอย่างต่อเนื่องทำอย่างสม่ำเสมอแล้ววันหนึ่งคุณจะเห็นความจริงด้วยตัวของคุณเองและความทุกข์ทั้งหลายก็จะคลายตัวลงขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านเจริญในธรรมมีสติ mindfulness ที่เข้มแข็งมีปัญญา wisdom ที่เห็นแจ้งในสัจธรรมและขอให้มีความสุขความสงบจากการปฏิบัติธรรมจงบังเกิดแด่ท่านทุกคนนะครับหากคุณชื่นชอบเนื้อหาธรรมะที่เข้าใจง่ายและนำไปใช้ได้จริงแบบนี้อย่าลืมกดติดตาม subscribe ช่อง iDream ของเราไว้เพื่อไม่พลาดทุกตอนใหม่ๆที่จะช่วยนำทางคุณสู่การพ้นทุกข์และสามารถแบ่งปันแชร์ตอนนี้ให้กับเพื่อนๆหรือคนที่คุณรักที่กำลังแสวงหาความสงบได้นะครับขอบคุณที่ร่วมเดินทางในเส้นทางแห่งปัญญาไปด้วยกันวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ